สวัสดีครับทีมงานนครแดงโปรโมชั่นวันนี้นำพาทุกท่านมาที่สะพานสูงหรือสะพานเฉลิมพระเกียรติแม่น้ำปัตตานีที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับมาดูความคึกคักของแม่น้ำปัตตานียามเช้านะครับนี่คือท่าเรือสะพานปลานะครับเป็นท่าเรือของทางราชการนะครับเป็นท่าเรือที่เรือประมงนำปลาขึ้นขายนะครับท่านผู้ชมครับดูครับนี่คือคักมากครับเรือประมงเต็มไปหมดเท่าที่ผมก็เห็นวันนี้มากที่สุดแล้วครับจนลำที่อยู่บนแม่น้ำนั้นไม่มีทางเข้าครับท่านผู้ชมต้องรอคิวครับว้าวสุดท้ายแล้วก็เนี่ยเต็มไปหมดมีที่ว่าให้รับพวกเราเป็นหลักเข้า
เรือประมงเยอะมากครับส่วนกลางแม่น้ำตัวนี้ก็จะมีเรือหางยาวรับจ้างประจำแม่น้ำปัตตานีวิ่งกันไปมานะครับ เรือเข้ามากโอกาสที่จะได้ผู้โดยสารมากด้วยนะครับ ก็ต้องวิ่งทำมาหากินกันไปครับ นี่คือแม่น้ำปัตตานีท่าเรือประมงสะพานปลาซูมเข้าไปดูนะครับปลาใหญ่นะครับเรือ2 ลำนี่เป็นปลาใหญ่เป็นปลาที่เอาจากรอบนะครับนี่เป็นปลาทูครับฝั่งด้านนี้จะไปทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมครับสุดสายตาเราพอดีนั่นคือทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมเรือไม่มีช่องเข้า2 ลำแล้วนะครับต้องลอยลำรอครับท่านผู้ชมต้องสลับสับเปลี่ยนเรือที่ขึ้นปลาเรียบร้อยแล้วออกไปครับเป็นอีกด้านหนึ่งของสะพานนะครับเป็นทิศทางที่จะเข้าไปสู่ตัวเมืองปัตตานีครับ
ลำนี้เป็นประมงชาวบ้านนะครับกำลังวางตาข่ายครับท่านผู้ชมวางตรงนี้เลยนะครับเขาวางง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทีมงานนครแดงโปรโมชั่นด้วยครับ สวัสดีครับ